ลูกค้ากด Subscribe นะคะให้กับทางเราค่ะมารับส่วนลดได้เลยนะคะจำนวน 20% ค่ะถ้าพูดถึงรถที่มีความนิยมกันในหมู่วัยรุ่นนะคะต้องรุ่นนี้เลยค่ะ Honda Civic ปี 92 ค่ะ EG 3 ประตูนะคะเรียกกันในวงการว่ารุ่นเตารีดค่ะหรือว่า3 ดอนั่นเองนะคะและวันนี้ค่ะเราจะแนะนำชุดยางสำหรับในการ Restoration ค่ะเรียกได้ว่าครบกว่าที่อื่นๆเลยค่ะเดี๋ยวเราลองมาชมกันนะคะเมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้า EG ปี 92 นะคะครบเซตเลยค่ะลูกค้าก็จะได้รับการแพ็คสินค้าไปอย่างดีแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะพามาชมอันบ็อกแกะกล่องให้ดูนะคะเริ่มจากส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะคะก็คือคิ้วกระจกหน้าค่ะจะเป็นคิ้วกระจกหน้าเส้นบนนะคะคิ้วกระจกหน้าเส้นนี้ค่ะทำมาจาก EPDM นะคะซึ่งทนแดดทนฝนเป็นอย่างดีเลยค่ะและมาพร้อมกับกาว2หน้านะคะที่สามารถติดตั้งได้ง่ายมากๆเลยค่ะและจะมียางอีก2ชิ้นนะคะที่สำคัญก็คือยางแผงคอจิ้งหรีดนะคะจะเป็นฟองน้ำแบบนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะและมีกิ๊บติดตั้งตรงตามบอดี้รถเลยนะคะยางตัวนี้ค่ะจะทำให้ปิดฝากระโปรงได้อย่างนิ่มนวลค่ะและปลายฝากระโปรงค่ะจะมีอีก1ชิ้นส่วนค่ะที่สำคัญเหมือนกันจะเป็นยางรองใต้ฝากระโปรงหน้าค่ะยางรองใต้ฝากระโปรงหน้านะคะตัวนี้ค่ะจะเป็นยางฟองน้ำนิ่มๆค่ะมีกิ๊บติดตั้งนะคะมีรอยตัดพับเข้าโค้งตามเชฟค่ะของบอดี้รถเลยติดตั้งง่ายมากๆเลยค่ะถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของยางกันกระแทกขอบประตูนะคะต้องเริ่มจากเส้นนี้เลยค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นยางขอบประตูรถค่ะจะเป็นยางฟองน้ำแบบนิ่มๆอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็จะมีกิ๊บติดตั้งให้ตรงตามบอดี้รถนะคะยางตัวนี้ค่ะมีการทำโมเข้ามุมค่ะเพื่อที่เข้ากับบานประตูรถเลยค่ะแล้วจะมีอีก1ชิ้นส่วนค่ะที่อยู่บนขอบประตูค่ะจะเป็นยางซับในนะคะยางซับในเส้นนี้ค่ะจะเป็นยางฟองน้ำนิ่มๆนะคะแล้วจะมีกิ๊บติดตั้งตามตัวบอดี้รถเลยค่ะยางตัวนี้ค่ะยังทำหน้าที่เป็นรางน้ำในตัวอีกด้วยค่ะจบจากส่วนกันกระแทกแล้วนะคะยังมีอีกส่วนหนึ่งค่ะที่ทำให้กระจกสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้มาดูกันค่ะจะเป็นสักหลาดร่องกระจกสักหลาดร่องกระจกค่ะต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะตัวนี้จะมีความพิเศษนะคะก็คือผิวของเขาอะค่ะจะทำให้กระจกมีความลื่นขึ้นมากๆเลยค่ะและยังมีอีก1ส่วนค่ะที่สำคัญเลยนะคะสำหรับตัวปัดน้ำฝนของรถค่ะจะต้องใช้เป็นยางเส้นนี้ค่ะก็คือยางรีดน้ำด้านนอกนะคะวัสดุของเขาค่ะตัวพื้นผิวด้านในอะค่ะเขาจะใช้เป็นการพ่นสักหลาดนะคะแทนการเคลือบผิวค่ะแล้วก็ยางตัวนี้ค่ะจะมีกิ๊บติดตั้งตรงตามตำแหน่งทั้งหมดเลยค่ะติดตั้งง่ายมากๆเลยต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของท้ายรถค่ะท้ายรถนะคะเราจะมีกระจกบานหนึ่งค่ะที่เป็นบานเปลือยต้องคิ้วกระจกเส้นนี้เลยค่ะเป็นคิ้วกระจกหลังค่ะที่ทำตามโค้งค่ะสามารถเข้ามุมรูปกระจกได้ดีเลยค่ะติดตั้งง่ายมากๆและต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของยางฝาท้ายติดตัวถังรถค่ะจะเป็นเส้นหลักเลยคือต้องเส้นนี้ค่ะยางฝาท้ายตัวนี้นะคะจะมีการทำมุมค่ะเพื่อที่เข้ากับรูปตัวบอดี้รถค่ะ
ตรงรุ่นมากๆเลยค่ะและจะมีอีกหนึ่งเส้นนะคะที่เป็นฝาท้ายเส้นบนค่ะหรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสเต็ปเรียเกตนะคะจะเป็นยางฟองน้ำบวกกระดูกงูค่ะและจะมาพร้อมกับกาวสองหน้าให้ทั้งสองด้านค่ะส่วนของท้ายรถนะคะก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะพิเศษนะคะเมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าของทางเราครบเซตค่ะเราจะมีพลาสติกปิดปลายฝาท้ายค่ะแถมให้จำนวน2ชิ้นนะคะและยังไม่พอค่ะเราจะมีตัวพลาสติกเก็บสลิงค่ะแถมให้อีก2ชิ้นค่ะและยังมีอีก1ชิ้นนะคะที่เราจะต้องแถมให้ก็คือก้านปัดน้ำฝนค่ะแถมไปเลย1ชิ้นค่ะและเมื่อลูกค้ากด Subscribe นะคะให้กับทางเราค่ะมารับส่วนลดได้เลยนะคะจำนวน 20% ค่ะ